อันนี้เป็นข้อมูลจากตักฮกกี้บะหมี่กวางตุ้งนะครับคนแก่คอเอ็นขึ้นแล้วนะสงสารคอลุงปอลอไม่รู้เป็นคนพูดเสียงดังหรือแค่หูตึงนะฮะอันนี้คุณรังสีนะครับคุณอย่าเหมารวมไงผมทนฟังมานานละเอาทหารซักกางเกงในเอาทหารทำโน่นทำนี่ผมบอกไงถ้าพระประราชิกต้องยกเลิกพระเลยอะเปล่าคุณเท้งคุณสรยุทธเวทีดีเบตนี้เราอยากให้ถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์ด้วยเหตุด้วยผลหรือใครเสียงดังได้พูดมากกว่านะโอ้โห